สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขูสุคนนะครับโดนหายหน้าหายตานะครับพ่อกันกับอีสานพาแซ่บพึ่งเก่าหั่นล่ะครับหายไปหลายมื้อนี้อาหารสิงโตเอาไอ้เนื้อไอ้สันคอมาลองเบิ่งพี่น้องมาจุกับตับโอ้สดพี่น้องผักเข้ากะโอ้มีโหระพากระเทียมผักใบโบบกมะเขือม่วงนะครับมาก่อนอื่นกะแก้ข้าวนะครับก่อนที่ไปกินกะฝากกดไลค์กดแชร์ซับสไครต์ให้อีสานคือเก่าแหละครับเดี๋ยวแก้ข้าวกันครับพี่น้องคำละแมงวันก็ยังมาคือเก่านะครับยากงานหลายนะครับวันศุกร์นี่ก็ไปอีกแล้วครับมาอ๋อสุดยอดแมงวันก็คือเก่าแหละพี่น้องคลิปใดบ่มีแมงวันกับบ่แม่นอีสานพาแซ่บนะครับมาลองตับก่อนเฮามาเลยพี่น้องหวานเมื่อว่ากระเดางอกคำแล้วเจ้าขี้เปีย ขมลำคือเก่านะครับโอ้ใหญ่พวกเอาท่าบางเดียวพี่เจ้าพี่น้องเปิดบุบกหรือว่าพักนอกนะปักไว้เนี่ยเราพาไปตับในก่อนพี่น้องแนวมันยำง่ายผมอมล้ำเนาะแก้วมื้อนี้บ่ข้นนะครับสูตรสด ใส่หมึกโดดเข้าไปมาเลยครับ ขอโทษขออภัยนะครับพ่อแม่พี่น้องที่เพิ่นบ่กินดิบนะครับถ้าผู้ใดสายจุมากินน้ำกันเด้อครับ
ตอนยังใหญ่นี่เป็นเนื้อสันคอพี่น้องลองเอามาจุเบิ่งนะครับบนเหนียวไปเลยครับกินยำใดก็แซ่บพี่น้องซอยจุนะผมจะเป็นยังไงมั้งลืมกระดาษทิชชู่อีกอะเนื้อสดอยู่ครับโอ้บดโดดเอาเรื่องครับว่าเป็นงานที่วางๆเนี่ยแล้วพี่น้องวาง2 อาทิตย์ก่อนแต่มันบอวางนะครับ
ก็ดีขึ้นกันนะครับมีงานเฮ็ดเรื่อยๆนะครับขออภัยพี่น้องนะลืมจางว่าที่จัดเลือดแปลงเป็ด ให้พี่ให้น้องเบิ่งกะพ่อแม่พี่น้องเบิ่งกะยังบ่มีเวลานะครับถ้ามีเวลามื้อใดนะครับเดี๋ยวเฮ็ดให้เบิ่งนะครับสูตรคนไทยเนี่ยแหละครับรับรองว่าบ่ผิดหวังพริกโดดอันนึงว่าแมนซิโบเพชนะครับเอาเรื่องครับพี่น้องแซ่บเข้าท่าปลาเลือกให้เจ้านะครับเผ็ดทั้งเผ็ดทั้งขมกับขมแซ่บเลยครับทำจะได้ขอสดนะสุดยอดแซ่บโอ้ใบแล้วบักพริกโดดนะครับก่อนที่ไปกันนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้อีสานพาแซ่บคือเก่านะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับก็ขอบคุณสำหรับการกดSubscribeให้อีสานนะครับทางพี่น้องทางไกลก็ดีทางใกล้ก็ดีนะครับพี่น้องต่างประเทศนะครับคนไทยอยู่ไกลคนไทยอยู่ไกลนะครับคนไทยอยู่ต่างแดนหรือว่าคนต่างประเทศนะครับเว้าคือเขาบ่ได้หรอกครับเว้าได้อีสานนี่แหละนะครับก็ขอบคุณนะครับที่เขามารับชมกดไลค์กดแชร์ให้อีสานพาแซ่บมาโดยตลอดนะครับสำหรับมื้อนี้แซ่บขอตัวแล้วครับสวัสดีครับ